น้ำหมักบำรุงผมสูตรผมยาวดกดำไม่งอกสูตรนี้เป็นของคนที่ผมยาวที่สุดและสวยที่สุดในโลกค่ะผมนุ่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ KKD Kiki Dev จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักผมจากน้ำซาวข้าวนะคะกิกกี้จะทำสูตรให้ดูแล้วก็ใช้ให้ดูแล้วก็ผลของการใช้สูตรนี้ให้ดูนะคะไปดูวิธีการทำง่ายๆกันค่ะนี่นะคะเราก็จะได้น้ำซาวข้าวนะคะที่เราหมักค้างคืนไว้แล้วนะคะก็คือกิกกี้ก็เอาข้าวไปล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็เอาน้ำที่สะอาดใส่ลงไปในข้าวตั้งค้างคืนไว้1คืนค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเราก็ได้น้ำซาวข้าวมาแล้วนะคะหรือว่า rice water นะคะถ้าคลิปฝรั่งใครไปดูจะได้ไม่งงเนาะแล้วก็เทลงไปค่ะกรองเอาเฉพาะน้ำนะคะทุกคนโอเคเราก็จะได้น้ำซาวข้าวแบบนี้มาแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็เอาส้มเรามาเลยค่ะส้มนี่ก็คือจะมาเป็นอโรมาหรือว่าเพิ่มกลิ่นให้กับข้าวเรานะคะเพื่อที่จะได้ไม่ให้กลิ่นข้าวรุนแรงเกินไปหรือว่าบางคนก็ชอบกลิ่นของส้มนะคะเพื่อเป็นอโรมานะคะหรือถ้าไม่มีส้มสดๆแบบนี้นะคะเราจะหยดเปปเปอร์มินต์หรือว่ากลิ่นอโรมาของกลิ่นธรรมชาติอะไรก็ได้ค่ะลงไปนะคะแต่ตอนนี้เราขอใช้ส้มค่ะนี่นะคะเราก็จะเอาเปลือกปอกเปลือกส้มให้ได้นะคะเอาเฉพาะสีเหลืองมันนะคะไม่ต้องเน้นสีขาวเนาะเพราะว่ากลิ่นอโรมาอยู่ที่สีเหลืองนะคะเดี๋ยวเราไปทำต่อค่ะเราก็ได้เปลือกส้มแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาไปใส่น้ำซาวข้าวค่ะเปลือกส้มกับน้ำซาวข้าวเกี่ยวอะไรกันนี่แหละค่ะสูตรบำรุงผมจากชาวจีนที่มีผมสวยนะคะทุกคนนี่เลยต้องสูตรนี้เลยค่ะนะคะก็เอาใส่ลงไปนะคะในน้ำซาวข้าวเสร็จแล้วเรากิกกี้ยังค่ะยังเราเอาไปต้มก่อนค่ะเดี๋ยวเตรียมหม้อนะคะก็นำทุกอย่างนะคะลงไปในหม้อแล้วเราก็ไปต้มค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะไปต้มค่ะหลังจากครบ3คืนแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ
ก็จะมีฟองนิดหน่อยนะคะถ้าใครอยู่อากาศร้อนก็อาจจะเอาไว้แค่1วันหรือ2วันก็พอนะคะแต่พอดีกิกกี้อยู่อากาศเย็น3วันมันก็ยังไม่เน่านะคะทุกคนกลิ่นก็หอมส้มมากเลยนะคะวิธีการใช้นะคะก็เอาผมที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะคือกิกกี้สระไปแล้วเนาะเมื่อวาน นะคะสระไปแล้วเราก็เอาน้ำหมักของเรานะคะไปฉโลมให้ทั่วเส้นผมทั่วหนังหัวเลยนะคะนวดเบาๆนะคะบีบเบาๆนะคะให้น้ำซึมเข้าสู่หนังหัวและเส้นผมเรานะคะทำแบบนี้นะคะคือสูตรออริจินอลนะคะเขาจะแบบว่าทำถังใหญ่มากนะคะกิกกี้ก็ทำถังใหญ่แต่ว่าใหญ่เท่านี้ค่ะนะคะแล้วเขาก็ไปล้างด้วยน้ำเหมือนแม่น้ำนะคะน้ำที่เป็นน้ำสะอาดเหมือนแม่น้ำเป็นน้ำแบบน้ำแร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่มีน้ำแร่นะคะใช้น้ำปกติธรรมดาค่ะเสร็จแล้วก็พันไว้นะคะไม่ต้องเอาอะไรปิดก็ขอเอาไว้แบบนี้20นาทีนะคะ20นาทีนะคะแล้วเราจะมาล้างออกแล้วมาดูกันหลังจากการใช้ค่ะเหมือนคุณเหย่าไหมคะเมื่อได้ล้างผมสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ปล่อยให้แห้งตามธรรมชาตินะคะไม่ใช้ใดไม่ใช้อะไรเลยค่ะปกติเขาจะใช้ไม้ที่หวีผมเป็นไม้นะคะที่เป็นฟันหางๆนะคะแต่เราไม่มีเราใช้แบบนี้ค่ะสูตรของคุณเหยาเป็นใครหลายคนอาจจะรู้จักแล้วหรือยังไม่รู้จักเขาเป็นคนสาวชาวจีนนะคะที่ชอบทำผมไว้ทรงนี้นะคะเนี่ยค่ะม้วนผมขึ้นไว้เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เขาจะดูแลผมเขาจะยาวมากหมู่บ้านนั้นผมยาวทั้งหมู่บ้านเลยยาวแบบลากดินเลยนะคะทุกคนเสร็จแล้วก็แบบเขามีสูตรหมักธรรมชาติทั้งทีวีของประเทศจีนเองรายการนู่นนี่นั่นเขาไปทำข่าวของคุณเหยานี้เยอะมากค่ะกิกกี้ก็เลยไปตามสูตรมาดูซิผมเขาดกดำจริงๆค่ะมาดูหลังการใช้ค่ะอันนี้ผมก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนดูเป็นยังไงผมดูแบบนะขอเล่าถึงประสบการณ์หลังการใช้ครั้งแรกเลยนะคะแต่ว่าสูตรนี้คือเป็นสูตรของต่างชาติของคุณเหยานะคะที่มีผมยาวที่สุดน่าจะในโลกนะคะแล้วก็ผมสวยด้วยมาจากประเทศจีนนะคะสูตรนี้เป็นของเขานะคะกิ๊กก็เลยเอามาลองทำและครั้งแรกที่ได้ประทับใจครั้งแรกที่หลังจากใช้ครั้งแรกนะคะก็รู้สึกว่านี่คือไม่ได้สระแชมพูนะล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะก็คือผมนุ่มแล้วก็ให้ผมแห้งตามธรรมชาติความรู้สึกคิดในใจว่าผมต้องฟูแน่ๆเลยเพราะว่าถ้าไม่ได้ใดปกติจะเป็นคนใดผมตลอดจะเป่าลมอุ่นหรือว่าลมเย็นตลอดแต่ครั้งนี้ปล่อยให้มันแห้งเองคือเฮ้ยผมไม่ฟูค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าผมนุ่มนะคะทุกคนผมนุ่มไม่พอนะคะมีความแบบเด้งดึงได้อีกทุกคนต้องไปลองนะคะผมไม่งอกหรือผมงอกช้านี่ก็เป็นผลพลอยได้เพราะว่าคุณเหยาเขาได้เอาให้ดูนะคะวิดีโอเขาไปย้อนดูได้เดี๋ยวจะเอาฝากลิงก์ไว้ให้ข้างล่างก็ได้ลองไปดูนะคะเขาเป็นคนที่แบบผมดำที่สุดในญาติหรือตระกูลของเขานะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาใช้สูตรนี้แหละเขาก็เลยได้ผมดำไม่ได้งอกเหมือนญาติคนอื่นๆในอายุของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นผลพลอยได้เนาะแต่ผลที่ได้สดๆใหม่ๆจริงๆเลยก็คือผลที่ได้แบบเห็นได้ชัดเลยก็คือผมเรานิ่มมากค่ะแม้ไม่ได้สระแชมพูหรือครีมนวดอะไรเลยนะคะอันนี้คือล้างน้ำเปล่าหมักเสร็จแล้วไปล้างน้ำเปล่าออกเลยนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะกิกกี้จะทำเป็นทดลองใช้7วันมาดูว่าผมมันจะยาวขึ้นแค่ไหนแล้วก็มันจะเป็นยังไงไม่ต้องใช้แชมพูเลยสูตรนี้ของคุณเหยาเขาบอกว่าเขาใช้แล้วเขาไม่ต้องใช้แชมพูเลยเดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้านะคะคลิปนี้ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะสูตรนี้คือดีหาได้ที่ก้นครัวค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย